ความดำเนินต่อจากเมื่อวานนี้ดังนี้ฝ่ายเตียวเลี้ยวครั้นแจ้งในหนังสือซึ่งจูกงให้มานั้นคือจูกงมีหนังสือมาขอความช่วยเหลือนั่นแหละเพราะว่ากองทัพเสฉวนมาแล้วชะนี้เตียวเลี้ยวก็จัดแจงทหารยกกองทัพไปช่วยเมืองอ้วนเสียแต่ว่าความจริงตอนนี้จูกงตายซะแล้วถูกกำเหลงฆ่าตายไปแล้วรักพ่ายแพ้แล้วเมื่อเตียวเลี้ยวได้ทราบเช่นนั้นเนี่ยก็ยกทหารไปเมืองอ้วนเสียครั้นไปถึงกลางทางก็รู้ว่าจูกงตายแล้วเมืองอ้วนเสียแก่ซุ่นกวนซะแล้วรู้ข่าวว่าซุ่นกวนได้เมืองอ้วนเสียแล้วเตียวเลี้ยวก็ยกกลับมารักษาเมืองหับป่าไว้ทีนี้ข้างฝ่ายเล่งทองได้คุมทหารรีบติดตามซุ่นกวนมาครั้นมาถึงซุ่นกวนได้เมืองอ้วนเสียก่อนแล้วนี่ซุ่นกวนก็พาเล่งทองกับทหารทั้งปวงเข้าไปในเมืองอ้วนเสียแล้วก็จัดการปูนบรรเน็ตตะแกล้วทหารใหญ่น้อยทั้งปวงแต่งโต๊ะมาเรียงดูขุนนางทหารทั้งหลายเหล่านั้นและซุ่นกวนก็จึงว่าเรามาตีเมืองอ้วนเสียครั้งนี้กำเหลงมีความชอบเป็นอันมากเพราะเข้าเมืองได้ก่อนซุ่นกวนค่อยกำเหลงมานั่งกินโต๊ะณที่ขุนนางผู้ใหญ่นี่ก็จากพฤติการที่กำเหลงปีนขึ้นเมืองเนี่ยก็สู้รบกับทหารบนเชิงเทินจนกระทั่งฆ่าจูกงตายเนี่ยเอากำเหลงมีความชอบมากแล้วเอาในขณะนั้นที่ปรึกษาและทหารทั้งปวงกินโต๊ะอยู่พร้อมกันเล่งทองนี่ผูกพยาบาทกันมาแต่ครั้งพ่อเล่งทองเห็นกำเหลงนั่งกินโต๊ะอยู่ในที่สูงกว่าฐานทั้งปวงเนี่ยก็มีความแค้นด้วยว่ากำเหลงฆ่าบิดาของตัวตายเล่งทองก็ชายตาค้อนกำเหลงอยู่แล้วก็ว่าแก่ฐานทั้งปวงว่าเราจะรำกระบี่ให้ท่านดูแล้วเล่งทองก็รำกระบี่นี่เป็นวิธีการที่จะประหัตประหารกันเกิดขึ้นแล้วกำเหลงเห็นดังนั้นก็รู้ทันทีก็มองด้วยตาขมึงถึงค้อนควักอยู่เช่นนั้นและบัดนี้ลุกขึ้นรำกระบี่ปออยู่อย่างนี้เล่งทองก็รู้กำเหลงก็รู้ว่าเล่งทองนี่มีใจพยาบาทตนอยู่ที่รำกระบี่เนี่ยก็หวังที่จะหาโอกาสทำร้ายเราก็จำที่เราจะรำบ้างก็เพื่อจะได้ป้องกันตัวท่านนั่งอยู่ชะนี้จะป้องกันตัวได้ชะไหนกำเหลงคิดดังนั้นแล้วก็จึงพูดขึ้นว่าเล่งทองรำกระบี่แต่ผู้เดียวก็ไม่สู้งามตัวเราก็ชำนาญถือทวน2 เล่มเราจะรำทวนให้ท่านทั้งปวงดูนี่กำเหลงว่าแล้วก็ลุกขึ้นรำบ้างละข้างฝ่ายลิบองเห็นกำเหลงเล่งทองรำทวนรำกระบี่ฉะนั้นลิบองนี่ก็รู้ว่านายฐานทั้ง2 คนนี่พยาบาทแก่กันอยู่จะทำร้ายกันจำเราควรที่จะต้องป้องกันไว้อย่าให้เกิดอันตรายแก่ผู้ใดได้เลยลิบองก็จึงลุกขึ้นพูดกับฐานทั้งปวงขึ้นว่าตัวเรานี้ชำนาญเขนนี่เป็นอาวุธอย่างหนึ่งใส่ที่มือที่แขนทั้ง2ตัวเราชำนาญเขนเราจะรำเขนให้ดูไม่ใช่รำโขนนะครับนี่เป็นอาวุธอย่างหนึ่งละแล้วลิบองก็ลุกขึ้นรำอยู่วางกลางระหว่างกำเหลงกับเล่งทองลิบองไปขัดกลางเข้าไว้มิให้คนทั้ง2เนี่ยทำร้ายกันได้ทหารคนหนึ่งเห็นวุ่นวายดังนั้นแล้วนี่ก็เนื้อความไปบอกซุ่นกวนแจ้งนั้นก็ตกใจก็รีบไปยังที่ประชุมขุนนางเห็นกำเหลงเล่งทองรำอาวุธกันอยู่คนละข้างส่วนลิบองนั้นรำเขนอยู่กลางอยู่ว่างกลางกำเหลงกับเล่งทอง
เห็นซุ่นกวนมาก็ตกใจวางอาวุธเสียแล้วก็คุกเข่าลงคำนับซุ่นกวนอยู่ซุ่นกวนก็จึงว่าแกเล่งทองว่าการซึ่งท่านพยาบาทกำเหลงนั้นน่ะเราก็ได้ขอแต่ครั้งก่อนแล้วเหตุใดจึงมากระทำขึ้นครั้งนี้อีกล่ะเล่งทองนั้นไม่รู้จะตอบประการใดคือไอ้แค้นที่เก็บไว้น่ะมันหนักมันแน่นอกยิ่งนักที่รับปากรับคำน่ะก็เพราะเกรงกลัวแกอำนาจซุ่นกวนเท่านั้นแหละแต่แค้นน่ะมันไม่ได้หายไปบัดนี้ถูกถามขึ้นเช่นนี้ก็ไม่พูดนั่งร้องไห้อยู่อย่างนั้นแหละซุ่นกวนก็ไปปลอบโยนเร่งทองว่าท่านกับกำเหลงก็เปรียบเหมือนปลาข้องเดียวกันจงตั้งใจประนอมทำราชการด้วยกันให้ปกติเถิดเล่งทองก็นิ่งซุ่นกวนนั้นก็จัดการไกลเกลี่ยเรื่องราวจนเรียบร้อยแล้วก็สั่งให้ตรวจตราตะแกล้วฐานเตรียมไว้ให้พร้อมทุกหน่วยทุกกองครั้งรุ่งเช้าซุ่นกวนก็ยกกองทัพไปใกล้เมืองหับป๋าแล้วก็ตั้งค่ายมั่นลงไว้ฝ่ายเตียวเลี้ยวนี่ยอดฐานฝีมือดีของลิโป้แต่มาอยู่กับโจโฉเตียวเลี้ยวรอดตัวไม่ตายด้วยอาญาของโจโฉไปพร้อมกับลิโป้ในครั้งนั้นก็ด้วยฝีมือของตนเองเตียวเลี้ยวเนี่ยมีฝีมือยิ่งคนหนึ่งทีเดียวละโจโฉจึงให้เป็นผู้รักษาเมืองหับป๋าอยู่เนี่ยเตียวเลี้ยวนั้นน่ะเมื่อจะไปช่วยเมืองอ้วนเสียแต่แล้วก็ไม่อาจจะช่วยได้แล้วก็กลับมาเมืองหับป๋าเนี่ยมาถึงหับป๋าก็กะเกณฑ์ฐานขึ้นรักษาหน้าที่เชิงเทินไว้เป็นมั่นคงละครั้นแล้วก็รู้ว่าซุ่นกวนยกกองทัพมาใกล้เมืองหับป๋าแล้วเตียวเลี้ยวก็คิดที่จะออกไปรบพุ่งกับซุ่นกวนก็พอดีฐานเข้ามาบอกแกเตียวเลี้ยวว่าโจโฉให้เอาหีบน้อยนี้มาให้ท่านขณะนี้โจโฉอยู่เมืองฮันตงนูนหรือแคว้นตั้งฉวนทหารมารายงานอย่างนี้โจโฉให้หีบมันเตียวเลี้ยวก็รับเอาหีบนั้นมาดูเห็นมีหนังสือสลากบอกว่าถ้าจะมีศึกมากระทำย่ำยีเมืองหับป๋าแม้จะต้านทานขัดสนประการใดให้เปิดเอาหนังสือออกมาดูแล้วให้ทำตามนี่โจโฉนี่สติปัญญาท่านเนี่ยไม่ใช่ย่อยเลยทีเดียวไม่ใช่ว่าจะคอยพึ่งพาแต่ความคิดเห็นผู้อื่นผู้ใดใครทั้งนั้นนี่โจโฉสั่งการล่วงหน้าก็กระทำได้เอาละเขียนหนังสือใส่หีบส่งมาให้อย่างเนี้ยเตียวเรียวได้รับนี่แล้วก็และขณะนั้นเตียวเรียวก็ปรึกษากับลิเตียนและงักจิ้นว่าซึ่งจะออกไปต่อสู้ด้วยซุ่นกวนนั้นจะทำฉันใดลิเตียนงักจิ้นค่อยคำปรึกษาไม่เป็นที่ตกลงกันได้เตียวเรียวได้รับหนังสือฉบับนี้จากโจโฉแล้วเนี่ยถ้าแม้ขัดสนประการใดถ้ามีศึกมากระทำย่ำยีเมืองหับป๋าแม้ขัดสนประการใดให้เปิดดูนี่เตียวเรียวก็เปิดหีบออกเอาหนังสือโจโฉมาอ่านเลยเป็นใจความว่าถ้าซุ่นกวนยกมาตีเมืองหับป๋าก็ให้เตียวเลี้ยวกับลิเตียนคุมทหารออกไปรบด้วยซุ่นกวนให้งักจิ้นอยู่รักษาเมืองนี่โจเมงเต้สั่งการมาดังนี้ก็ที่จะรู้ว่าคนทั้งสามนี่จะปรึกษาการกันแล้วตัดสินใจไม่ถูกจะทำประการใดอย่างไรเตียวเลี้ยวก็หนังสือเนี่ยให้ลิเตียนกับงักจิ้นดูลิเตียนงักจิ้นเห็นหนังสือแล้วก็ว่าแกเตียวเลี้ยวเมื่อหนังสือวีโกงมีมาชนิคือโจโฉนี่ถ้าเขาเรียกด้วยความเคารพเขาต้องเรียกตำแหน่งนะครับต้องเรียกว่าวีโกงเมื่อหนังสือวีโกงให้มาชนิท่านจะคิดประการใดเตียวเลี้ยวก็จริงว่าซุ่นกวน
รู้ว่าท่านวีกงยกไปตีเมืองฮันตงซุ่นกวนจึงมีใจกำเริบจึงบังอาจยกทัพมาทำอันตรายแก่เมืองเราจำจะคุมฐานออกไปรบด้วยเอาชัยชนะซุ่นกวนไว้ได้สักครั้งหนึ่งก่อนแต่พอยกยอน้ำใจฐานทั้งปวงของเราให้มีกำลังใจมั่นคงเข้าไว้และเราจึงจะคิดอ่านต่อไปนี่เปียวเรียกว่าอย่างนี้แหละจะออกไปรบลิเตียนได้ฟังก็นิ่งอยู่คือจากหนังสือนั้นว่าให้ลิเตียนไปกับเปียวเลี้ยวนี่แต่งักจิ้นนั้นได้พูดขึ้นว่าซุ่นกวนคุมฐานมาครั้งนี้เป็นอันมากประฐานเมืองเราก็น้อยซึ่งจะยกออกไปนั้นเห็นจะต้านทานซุ่นกวนไม่ได้ขอให้รักษาเมืองไว้มั่นคงอย่าให้ข้าศึกเข้าเมืองได้เปียวเลียวก็จริงว่าอันจะรักษาเมืองนิ่งอยู่ชะนี้จะไม่ผิดกับหนังสือที่วีกงให้มาหรือผู้ใดจะอยู่ก็ตามเถอะแต่เราผู้เดียวจะคุมฐานออกไปทำสงครามกับซุ่นกวนและเปียวเลียวก็สั่งจัดแจงทหารทีเดียวลิเตียนนักจินก็จริงว่าแกเปียวเลียวว่าถ้าฉะนั้นตัวเราก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขรับผิดและชอบด้วยกันเราจะขอออกไปด้วยก็ใช่แต่ทหารอยู่รักษาเมืองเถอะเปียวเลียวได้ฟังก็มีความยินดีก็จึงว่าแกลิเตียนว่าเวลา3 ยามคืนนี้ท่านจงคุมทหารยกอ้อมไปทำลายสะพานเสียวเกียวซึ่งอยู่ทางข้างทิศใต้เสียอย่าให้ข้าศึกข้ามไปมาถึงกันได้แล้วก็คุมฐานซุ่มอยู่ในตำบลเสียวเกียวคอยสกัดตีกองทัพซุ่นกวนเวลารุ่งเช้าตัวเรากับงักจิ้นจะคุมฐานออกไปโจมตีซุ่นกวนเองลิเตียนได้ฟังเตียวเลี้ยววางแผนให้ดังนี้ก็เห็นชอบด้วยละก็คุมฐานไปกระทำตามคำที่เตียวเลี้ยวสั่งแล้วครั้นเวลารุ่งเช้าเตียวเลี้ยวค่อยงักจิ้นคุมฐานเป็นกองล่อส่วนตัวเตียวเลี้ยวนั้นคุมฐานออกไปซุ่มอยู่หวังจะคอยโจมตีเป็นอันว่าเตียวเลี้ยวแล้วก็พร้อมด้วยลิเตียนงักจิ้นด้วยเนี่ยยกออกไปหมดให้แต่ทหารอยู่รักษาเมืองถ้าจะว่าไปก็ผิดจากหนังสือโจโฉไปนิดเดียวทีนี้ข้างฝ่ายซุ่นกวนเล่งทองยกล่วงมาและกำเหลงกับลีบองซึ่งเป็นกองหน้านั้นเห็นงักจิ้นคุมฐานออกมางักจิ้นนี่เตียวเลี้ยวให้เป็นกองล่อไปนี่กำเหลงก็ขับมาเคารพกับงักจิ้นได้10 เพลงงักจิ้นก็ทำเป็นชักมาถอยหนีเข้าไปทางปากทางเสียวเกียวแล้วก็รีบขับมาไปทางแยกลีบองเห็นได้ทีก็ขับฐานหนุนไปซุ่นกวนเห็นก็ขับมาพาฐานรีบตามทีเดียวพอไปถึงตำบลที่เตียวเลี้ยวซุ่มพับไว้ก็ได้ยินเสียงประทัดสัญญาเสียงฐานโห่ร้องอึงขึ้นและข้างซ้ายนั่นสิลิเตียนคุมทหารตีกระนาบออกมาเป็นอันมากทางด้านขวาล่ะเตียวเลี้ยวคุมทหารตีกระนำเข้ามาฆ่าฟันทหารเมืองกลางตังล้มตายแตกตื่นไปทีเดียวซุ่นกวนเห็นเสียทีนั้นก็ตกใจและกำเหลงกับลีบองก็ไล่งักจิ้นเกินขึ้นไปเสียแล้วครั้นใช้ฐานควบม้าไปตามให้กลับมาช่วยหรือกองทัพเปียวเลียวก็สกัดทางอยู่กองทัพซุ่นกวนถูกโจมตีอย่างหนักทีเดียวขณะนั้นทหารเหลืออยู่ประมาณ300เท่านั้นแหละเล่งทองก็ว่าแกซุ่นกวนว่าจงเร่งข้ามสะพานไปให้ถึงฟากข้างโน้นเถอะจะพ้นข้าศึกครั้นว่าขาดคำลงก็พอดีเตียวเลี้ยวคุมทหารไล่เล่งทองเข้ามาซุ่นกวนก็ขับมาหนีขึ้นไปบนสะพานศิรา หนีขึ้นไปบนสะพานพอไปถึงฟากข้างนู้นสิเชิงสะพานขาดอยู่ถูกทำลายเสียแล้วไม่มีศิลา
ถูกคือสะพานนี่เป็นสะพานทำด้วยศิลาทำด้วยหินน่ะแต่ก็ถูกลิเตียนทำลายเสียประมาณสัก9 ศอก10 ศอกแล้วก็ประมาณ4-5 เมตรนะซึ่งกวนนะตกใจทีเดียวเพราะทหารที่เหลือติดตามมาเนี่ยก็จำนวนเป็นร้อยเท่านั้นเองก็จึงคิดว่าครั้งนี้เห็นเราจะไม่พ้นมือฆ่าศึกซะแล้วแต่จะชักมาถอยหลังไปหรือก็ไม่ได้ด้วยฐานเตียวเรียวน่ะตามกระหน่ำมาถึงสะพานฝั่งข้างตะวันออกแล้วทหารคนหนึ่งที่ตามมาด้วยก็เตือนสติซุ่นกวนขึ้นว่าให้ท่านชักมาถอยไปถึงกลางสะพานแล้วก็ควบขับมาให้โจรข้ามสะพานไปให้พ้นเถอะก็จะถึงแผ่นดินฝั่งนู้นเองซุ่นกวนก็เห็นชอบด้วยชักมาถอยหลังไปได้จังหวะแล้วก็ขับมาควบกระโจนข้ามไปถึงอีกฟากหนึ่งได้สำเร็จก็พอดีสิเส่งตังสิทธิ์ขี่เรือรำหนึ่งมาเห็นเข้าก็ขับฐานรีบเข้าไปรับซุ่นกวนลงเรือข้างฝ่ายเล่งทองนั้นก็สู้รบกับเตียวเลี้ยวเป็นสามารถทีเดียวเตียวเลี้ยวฆ่าฟันทหารของเล่งทองเสียสิ้นเลยที่เหลืออีก300เนี่ยฆ่าตายหมดเลยฝ่ายลิบองก่ำเหลงได้ยินทหารข้างหลังคือไล่ตามงักจิ้นเลยไปแล้วได้ยินเสียงทหารข้างหลังอื้อๆคนหนึ่งโห่ร้องนั้นก็พาทหารถอยมาหวังจะช่วยซุ่นกวนก็มาพบลิเตียนเข้ารบกันอยู่สกัดกั้นสู้รบกันอยู่เป็นช้านานและขณะนั้นงักจิ้นพวกของลิเตียนเนี่ยคุมหันย้อนตลบมาเห็นลิเตียนกับลีบองกำเหลงรบกันอยู่งักจิ้นก็เข้าช่วยรุมกระนาบลิเตียนกับงักจิ้นฆ่าฟันทหารกำเหลงเมืองกังตังล้มตายเป็นอันมากทีเดียวเล่งทองนั้นสิ้นทหารเลยเหลือแต่ตัวผู้เดียวร่างกายน่ะต้องอาวุธเป็นบาดแผลชะกันหลายแผลเหลือกำลังที่จะต้านทานก็ขับมาหนีเตียวเลี้ยวไปถึงเชิงสะพานก็ได้พบกำเหลงลิบองและทหารประมาณ14-15 คนเท่านั้นต่างคนต่างก็จำต้องทิ้งมาเสียโดดจากหลังมาแล้วก็โจรลงน้ำว่ายน้ำหนีไปนี่พ่ายแพ้ยับเยินเลยทีเดียวกองทัพซุ่นกวนขณะนั้นซุ่นกวนอยู่ในเรือของซิเซ่งตังสิทธิ์แล้วนี่เห็นนั้นก็สั่งให้ถอยเรือเข้าไปรับกำเหลงลีบองมาขึ้นเรือของตนแล้วก็พาฐานทั้งปวงรีบหนีไปทางปากน้ำยี่สูแดนเมืองกังตังแล้วก็ขึ้นตั้งค่ายอยู่บนบกขณะเมื่อซุ่นกวนแตกมานั้นทั้งทหารและชาวเมืองกังตังเนี่ยกลัวฝีมือเตียวเลี้ยวเป็นอันมากทีเดียวคือเตียวเลี้ยวทำลายเสียทั้งกองทัพเลยถ้าเด็กร้องไห้อยู่มีผู้คูออกชื่อว่าเตียวเลี้ยวเท่านั้นแหละเด็กนั้นจะกลัวนิ่งเลยทีเดียวซุ่นกวนนั้นให้มีความน้อยใจนะแล้วก็ด้วยตนเองด้วยนำทัพเข้ารบตัวเองก็พ่ายแพ้เกือบตายมาเหมือนกันเนี่ยซุ่นกวนนั้นน้อยใจยิ่งนะก็ซ่องสุมฐานหวังที่จะยกไปแก้แค้นเตียวเลี้ยวก็ให้แต่งหนังสือไปถึงโลซกเป็นใจความว่าให้โลซกเร่งคุมทหารเพิ่มเติมมาเราจะยกกองทัพไปตีเอาเมืองหับป๋าจับตัวเตียวเลี้ยวมาฆ่าให้จงได้ซุ่นกวนมีคำสั่งไปยังโลซกให้นำกำลังกองทัพมาเพิ่มเติมทีนี้ข้างฝ่ายเตียวเลี้ยวเมื่อมีชัยชนะแก่ซุ่นกวนในครั้งนั้นแล้วเนี่ยก็คุมฐานกลับเข้าเมืองและเตียวเลี้ยวนั้นมิใช่ผู้ประมาทมิได้กำเริบเสบสารน้ำใจในชัยชนะแห่งตนกลับให้คิดเกรงทีเดียวคือเกรงว่าซุ่นกวนแตกไปครั้งเนี้ยจะต้องเรียกกำลังกองทัพมาเพิ่มเติมแล้วก็จะต้องยกมาแก้แค้นเราเป็นมั่นคง
อันทหารในเมืองหับป่าของเรานี่ก็น้อยนักเห็นจะต้านทานซุ่นกวนมิได้แน่จำจะต้องบอกไปถึงโจโฉให้ยกมาช่วยเปียวเรียวคิดดังนี้แล้วก็จึงให้แต่งหนังสือบอกข่าวข้าราชการแล้วก็แจ้งให้ทราบที่ตนได้ออกไปรบพุ่งกับกองทัพซุ่นกวนมีชัยชนะแก่ซุ่นกวนแล้วก็ขอกำลังกองทัพให้มาช่วยเนี่ยเอาแจ้งหนังสือนี้ไปถึงวุยกงโจมิงเตโฉให้ได้ทราบทุกประการแล้วก็วัดเปียวเรียวเกรงอยู่ว่าซุ่นกวนจะยกกองทัพมาอีกและฐานในเมืองหับป่านั้นก็มีน้อยนักขอให้กองทัพวุยกงยกมาช่วยครั้นแต่งหนังสือเสร็จแล้วก็ให้ซิแท่รีบถือหนังสือไปยังเมืองฮันตงผู้ถือหนังสือของเปียวเรียวเดินทางจากหับป่าไปจนถึงเมืองฮันตงเขาไม่ได้แจ้งเวลานะครับแต่เวลาเนี่ยมันต้องเป็นแรมเดือนละออกไปถึงเมืองฮันตงก็เอาหนังสือเข้าไปแก่โจโฉฉีกผนึกออกดูรู้ความหนังสือนั้นแล้วก็ปรึกษากับฐานทั้งปวงทีเดียวตามหนังสือที่เปียวเรียวว่ามาเนี่ยว่าเราจะคิดอ่านประการใดเหล่าหัวก็จริงว่าซึ่งจะยกไปรบเมืองเสฉวนก็ยังไม่ได้ก่อนก็มีเหล่าหัวกับซูมาอี้ไงสองคนเนี่ยที่ตั้งใจให้โจโฉยกทัพเข้าบทขยี้เมืองเสฉวนของเหล่าปีอะโดยเหตุผลว่าเหล่าปีเพิ่งได้เมืองเสฉวนยังไม่สงบเรียบร้อยหรอกนี่บัดนี้เหล่าหัวก็พูดว่าซึ่งจะยกไปรบเมืองเสฉวนยังไม่ได้ก่อนโดยบัดนี้เราปีก็จัดแจงทหารตราเตรียมไว้ที่จะป้องกันเมืองเสฉวนไม่เป็นอันตรายพรักพร้อมแล้วอันเมืองหับป่านั้นก็เป็นเมืองใหญ่และสำคัญแม้นท่านละเสียซุ่นกวนยกมาตีได้เมืองหับป่าก็จะร้อนถึงเมืองฮูโตเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ขอให้ท่านยกทัพไปช่วยเมืองหับป่าจึงจะควรนี่ก็ตามแผนของฮกหลงสำเร็จโจโฉได้ฟังเหล่าหัวพูดจาชี้แจงแบบนี้ก็เห็นชอบด้วยก็จริงว่าเขาเต็งกุนสันกับเขาบองเทาเหงียมสองตำบลนี้เป็นปากทางเมืองฮันตงให้แห่หัวเอียนคุมทหารอยู่รักษาเขาเต็งกุนสันนี่เป็นยุทธภูมิมันสำคัญอยู่ให้เตียวคับนะครับเตียวคับนี่เป็นทหารเก่าของอ้วนเสี่ยวตายแล้วโจโฉก็ได้ตัวมาอยู่ด้วยเนี่ยให้เตียวคับอยู่รักษาปากทางณเขาบองเทาเหงียมแล้วก็จัดแจงฐานทั้งสิ้นได้14,000โจโฉก็ยกจากฮันตงหรือแคว้นปางฉวนเนี่ยพุ่งตรงไปสู่เมืองหับป่าเป็นอันว่ากองทัพใหญ่140,000 คนพรายพลเท่าที่จะจัดแจงรวบรวมมาได้ของโจโฉก็ยกจากฮันตงมายังเมืองหับป่าละเมื่อมาถึงแล้วก็พาเตียวเลี้ยวลิเตียนงักจิ้นคือได้กำลังเพิ่มมากขึ้นแล้วนี่ไม่จำเป็นจะต้องแค่เพียงรักษาเมืองหับป่าอยู่เท่านั้นหรอกมีกำลังมากพอแล้วก็ยกล่วงเข้าไปตั้งอยู่นะ
แดนต่อแดนของเมืองกังตังเลยทีเดียวข้างฝ่ายมาใช้กองสอดแนมสืบข่าวทั้งปวงของกังตังเนี่ยเอาก็ได้ข่าวนี้เก่าเนื้อความทั้งสิ้นเนี่ยมาบอกแกซุ่นกวนว่าบัดนี้โจโฉคุมทหารจากเมืองฮันตงมาช่วยเมืองหับป๋าทหารประมาณ14,000ได้ยกทัพมาตั้งอยู่ณแดนต่อแดนเมืองกังตังแล้วซุ่นกวนได้แจ้งนั้นก็ตกใจก็ให้ตั้งซิเซ่งคุมเรือรบ50 ลำไปตั้งขัดตาทัพอยู่ณปากน้ำเมืองยี่ซูให้ตันบูคุมฐานเที่ยวตระเวนอยู่ริมทะเลเตียวเจียวที่ปรึกษาผู้ใหญ่ก็จึงว่าแกซุ่นกวนว่าโจโฉนะเพิ่งยกมาถึงทางก็ไกลทุรกันดารนักทหารทั้งปวงยังอิดโรยอยู่เป็นมั่นคงขอให้ท่านแต่งฐานไปโจมตีให้ฐานโจโฉถอยกำลังลงแล้วจะได้ทำการต่อไปซุ่นกวนก็เห็นชอบด้วยก็ถามในบรรดานายฐานบัวผู้ใดจะอาสาไปกระทำตามคำเตียวเกี่ยวได้เล่งทองก็รับอาสาว่าข้าพเจ้าจะขอทหารแต่3,000ยกไปโจมตีให้ฐานโจโฉเสียทีจงได้เล่งทองอาสาละกำเหลงนี่กำเหลงก็เอาบ้างกำเหลงก็จริงว่าเล่งทองจะอาสาเอาทหาร3,000นั้นมากนักข้าพเจ้าจะขอทหารแต่100 เดียวยกไปทำการเอาชัยชนะให้จงได้นี่ทหารเอกเกิดการทุ่มเถียงแข่งแย่งกันซะอย่างนี้กำเหลงกับเล่งทองทุ่มเถียงกันไม่ตกลงได้ซุ่นกวนก็จึงว่าแกกำเหลงว่าอันความคิดและฝีมือฐานโจโฉนั้นใหญ่หลวงนักท่านจะร่วงดูหมิ่นถึงฉะนั้นเจ้าทหารไปเพียง100 เดียวน่ะไม่ได้จงให้เล่งทองไปเถอะซึ่งควรตัดสินดังนี้แล้วกดจัดแจงฐานให้เล่งทอง3,000เล่งทองก็ขมับราสุนกวนออกมาคุมทหารไปถึงชายแดนเมืองหับป๋าซึ่งต่อกันกับแดนเมืองกันตังเนี่ยก็พอดีพบกับเตียวเลี้ยวซึ่งเป็นกองหน้าโจโฉเตียวเลี้ยวก็ขับม้ารำทวนเข้ารบกับเล่งทองทั้งสองรบกันได้50 เพลงยังไม่แพ้ไม่ชนะแก่กันทีนี้ข้างฝ่ายซุ่นกวนน่ะเมื่อให้เล่งทองไปพร้อมด้วยฐาน3,000ตามที่อาสาน่ะแต่ซุ่นกวนก็คิดวิตกว่าเล่งทองจะเสียทีแก่ทหารโจโฉซุ่นกวนก็จึงให้ลิบองคือไม่ใช้กำเหลงนะครับเดี๋ยวจะไปขัดกันขึ้นอีกก็ให้ลิบองคุมฐานหนุนไปลิบองก็รีบไปพร้อมด้วยทหารก็ไปพบเล่งทองสู้รบกับเตียวเลี้ยวแล้วถอยกลับมาแล้วลิบองไปพบเล่งทองเข้าก็พากันกลับมาณค่ายยี่สูทีนี้ฝ่ายกำเหลงล่ะกำเหลงก็จึงเข้าไปว่าแกซุ่นกวนว่าเวลากลางคืนวันเนี้ยข้าพเจ้าจะขอฐานแต่100มีเอาอีกกำเหลงเอาอีกจะขอฐาน100 เดียวไปปล้นค่ายโจโฉให้ได้แม้นเสียทหารไปสักคนหนึ่งก็ดีหรือเสียม้าไปแต่ตัวหนึ่งก็ดีอย่าให้ยกความชอบข้าพเจ้าเลยคือเขาทำดีมีความชอบมาไว้แล้วนี่ซึ่งกวนได้ฟังก็มีใจยินดีเพราะได้เห็นฝีมือกำเหลงมาแล้วที่ตีเมืองอ้วนเสียแล้วก็รู้มาก่อนว่ากำเหลงเนี่ยฝีมือดีซึ่งกวนก็จัดแจงทหารม้าที่มีฝีมือ101พร้อมด้วยสุรา50 ไหเนื้อแพะ10 ชั่งมอบให้แก่กำเหลงใช้คนแบกสุราและสิ่งของเหล่านั้นมาแล้วก็พาฐานบัวมานักค่าย
กำเหลงก็เอาขันเงินตักสุรากินเข้าไป2 ขันแล้วก็ร้องประกาศแก่ฐานทั้งปวงว่าบัดนี้นายเราให้ไปปล้นค่ายโจโฉพวกเจ้าทั้งปวงจงช่วยกันทำการให้เต็มมือจึงจะได้ชัยชนะทหารจำนวน100ที่คัดเลือกมาแล้วว่าอย่างเยี่ยมนั่นนะได้ฟังอย่างนั้นนะต่างคนต่างก็คิดดิคน100เท่านี้เหรอจะไปปล้นค่ายโจโฉได้อะโจโฉนำทหารมาครั้งเนี้ยมัน14,000มากกว่ากันไม่รู้จะเทียบเลยต่างก็ก้มหน้าเป็นทุกข์อยู่กำเหลงเห็นฐานของตนเสียน้ำใจฉะนั้นน่ะก็ชักกระบี่ออกทีเดียวแล้วก็พูดว่าตัวกูน่ะเป็นถึงนายฐานเอกแต่ก็มีได้รักแก่ชีวิตกูมึงเหล่านี้เป็นแต่ฐานเลวเหตุใดจึงกลัวแก่ความตายแม้ผู้ใดย่อท้อไม่เป็นใจทำการกูจะเอากระบี่นี้ตัดศีรษะเสียสิ้นทุกคนทหารทั้งปวงได้ฟังคำกำเหลงว่านั้นก็กลัวคือไม่ไปก็ตายนี่ไปเนี่ยยังรอดต่างคนต่างก็จึงว่าข้าพเจ้าจะขออาสาไปปล้นค่ายโจโฉให้ได้กำเหลงก็มีความยินดีก็เอาเนื้อแพะและสุรานั่นแหละออกแจกจ่ายให้แก่ทหารกินกันทุกคนนะพอพบค่ำกำเหลง